สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมพิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องใครเคยสมหวังเพราะตัณหาเรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับคำว่าธรรมมีความละเอียดอ่อนมากเกินกว่าจะคาดจะหมายจะคิดจะด้นเดาใดๆทั้งสิ้นถ้าจิตไม่ไปสัมผัสเองจะไม่รู้ว่าธรรมคืออะไรเลยนับแต่สมาธิธรรมซึ่งเป็นธรรมขั้นพื้นๆก็ตามขึ้นไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงธรรมขั้นวิมุตติหลุดพ้นเป็นความละเอียดละออเข้าไปโดยลำดับตามขั้นของตนคำว่าโลกกับธรรมนี้คือจอมปราชญ์ผู้รู้รอบขอบคิดในธรรมทั้งหลายอย่างประจักษ์และสมบูรณ์เป็นที่ในพระทัยคือพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แล้วจึงได้ให้นามว่าธรรมอันเป็นคู่เคียงของโลกคำว่าโลกนี้มีทั้งฝ่ายอาธรรมอยู่ด้วยมีทั้งธรรมด้วยแทรกอยู่ด้วยกันสัตว์ทั้งหลายจึงมีการแสดงกิริยาชั่วและดีอยู่เป็นประจำเพราะคำว่าโลกมันมีได้ทั้งสองฝ่ายธรรมก็แสดงออกมาได้ฝ่ายอธรรมก็แสดงออกมาได้เหมือนคำว่าธรรมล้วนๆนั้นจะสัมผัสได้เฉพาะใจและแสดงได้ประจักษ์เฉพาะใจเท่านั้นใจเป็นผู้แสดงได้ใจเป็นผู้สัมผัสรับรู้ใจเป็นผู้ส่งซึ่งเรียกว่าธรรมนี่แหละที่เป็นพื้นฐานในโลกได้รับความร่มเย็นพอพักผ่อนหรือพอยับยั้งพอมีเกาะมีดอนให้สัตว์ทั้งหลายได้อาศัยพึ่งพิงในเวลาจำเป็นจริงๆก็พอได้เกาะพอได้ยืดเหมือนอย่าง ความแผดเผาของอธรรมมีมากมีน้อย แสดงขึ้นภายในกายในจิตของสัตว์โลกแผดเผากายจิตของสัตว์โลกก็ย่อมมีธรรมเป็นเครื่องบรรเทาเป็นเครื่องรักษาเป็นเครื่องพึ่งพิงพอปลดเรื่องหรือบรรเทากันไปได้เป็นระยะหากไม่มีธรรมเลยไม่มีโลกใดที่จะร้อนยิ่งกว่าโลกของสัตว์ที่ปราศจากธรรมมีแต่โลกล้วนๆแสดงก็คือมีแต่อาธรรมล้วนๆแสดงแผดเผาเหมือนกับว่ามีแต่ไฟอย่างเดียวไม่มีน้ำเป็นเครื่องดับไฟบ้างเลยนั่นโลกร้อนมากตรงนั้นนี่พูดพอเป็นแนวทางให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลายได้โอปนัญิโกน้อมเข้ามาสู่ใจของเราในระยะที่ไม่รู้ภาษาอะไรเลยสนใจไปตามอำนาจแห่งความดึงดูดคือความฉุดลากของอธรรมโดยถ่ายเดียวย่อมจะแสดงความทุกข์ความลำบากและถูกฉุดลากไปสู่ความทุกข์ความทรมานโดยให้ความหวังเอาความหวังมาหลอกไปเรื่อยๆไม่มียับยั้งไม่มีเขตไม่มีแดนเลยนี่คือเรื่องของอธรรมเป็นอย่างนี้แล้วในระยะนั้นแหละเป็นระยะที่มีความทุกข์ความลำบากมากภายในจิตใจของสัตว์ของเราระยะใดพอเราได้ มีความรู้ภายในอัตในธรรม
มีสติเป็นเครื่องรักษามีสติมีปัญญาเป็นเครื่องกลั่นกรองพิจารณาระยะนั้นหรือเวลานั้นถ้าเป็นโรคก็เท่ากับได้ยารักษาหรือบรรเทามันไปได้โดยลำดับเพราะยานี่หมายถึงบุคคลแต่ละคนคือเรานักปฏิบัติแต่ละองค์ละรูปละละหลายนี่นะดูเอาตรงนี้ถ้าเวลาใดสติไม่มีสติล้มลุกคลุกคลานมากปัญญาหาทางเกิดไม่ได้เลยเพราะกระแสของกิเลสมันพัดมันผันเวลานั้นความทุกข์ภายในจิตใจมากร้อนก็ร้อนมากความสายแสความม้าวุ่นขุ่นมัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรวมลงไปก็เป็นกองทุกข์รวมอยู่ภายในหัวใจดวงใจที่หาสติหาปัญญาเครื่องต้านทานไม่ได้นั่นแหละเพราะกระแสของกิเลสตามปกติแล้วมีความรุนแรงอยู่โดยลำพังตนเองเสมอนอกจากไม่แสดงผาดโผนอยู่เรื่อยๆเท่านั้นในวงผู้ปฏิบัติเพราะในอาศัยธรรมสติธรรมปัญญาธรรมวิริยะธรรมเป็นเครื่องกำจัดปัดเป่ากันอยู่ไม่ได้ปล่อยให้ฝ่ายอาธรรมทำหน้าที่ของตนโดยถ่ายเดียวจึงพอพัดพอเหวี่ยงกันไปได้แม้จะล้มลุกคลุกคลานด้วยความทุกข์ความลำบากก็ยังมีหวังที่จะได้สงบตัวลงเพราะอำนาจแห่งธรรมพาให้สงบตัวได้นี่ได้เคยพูดให้บรรดาท่านทั้งหลายฟังเพราะเคยอยู่กันด้วยกันมานานการพูดทั้งนี้พูดเพื่อเป็นคติได้ยึดได้ถือเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่ได้พูดเพื่อความโอ้อวดแต่ประการใดดังพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมให้บรรดาสาวกหรือแก่ผู้ใดก็ตามบางครั้งท่านทรงยกพระองค์ขึ้นเป็นหลักเป็นประธานเป็นตัวประกันนั่นไม่ใช่พระองค์ตั้งใจจะประกาศหรือโอ้อวดพระองค์เองให้โลกทั้งหลายได้เห็นว่าพระองค์นี้เป็นผู้อัศจรรย์ด้วยการโอ้อวดไม่อัศจรรย์ด้วยความจริงแต่ความจริงพระพุทธเจ้าทรงประกาศความจริงอันเด่นในพระทัยทั้งฝ่ายเหตุและฝ่ายผลให้เป็นคติตัวอย่างและเป็นวิถีทางเดินให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยึดได้นำไปปฏิบัตินั่นแหละไม่ได้มีการโอ้อวดแม้นเม็ดหินเม็ดทรายเข้าไปแทรกเลยเพราะธรรมที่แสดงออกมาและพระทัยที่มีความมุ่งหวังต่อสัตว์นั้นเป็นพระทัยที่เต็มด้วยเมตตาล้วนๆจึงแสดงออกมาด้วยวิธีการใดที่สัตว์โลกจะหรือผู้มาสดับตรับฟังแต่ละพวกละคณะแต่ละบริษัทบริวารจะได้เข้าอกเข้าใจได้เป็นคติเครื่องยึดเหนี่ยวจากพระองค์ไปพระองค์ย่อมจะแสดงอุบายวิธีการนั้นๆเพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้ยึดเป็นมรรคเป็นตอนหรือเป็นคณะไปเพราะฉะนั้นการแสดงของพระพุทธเจ้าจะเป็นวิธีใดก็ตามเช่นการยกพระองค์ขึ้นเป็นสักขีพยานก็ตามจึงไม่มีเรื่องคำว่าโอ้อวดพระองค์โดยเจตนาแฝงอยู่แม้นิดหนึ่งเลยแต่เป็นเรื่องของพระเมตตาล้วนๆที่เกิดขึ้นในพระทัยที่เป็นอยู่ในพระทัยว่าทำอย่างไรสัตว์ทั้งหลายจึงจะได้อุบายได้แนวทางหรือเรายื่นมือไปจึงจะจับมือเราได้เพื่อเราจะได้ฉุดได้ลากขึ้นมาจากที่หลงลึกพระองค์จึงได้ใช้อุบายต่างๆเต็มพระสติกำลังความสามารถของศาสดาองค์เอกนั่นแหละไม่ว่าศาสดาองค์ใดพระทัยนี่จะเต็มไปด้วยพระเมตตาล้นฟ้าเหลือแผ่นดินไปหมดไม่มีอะไรเป็นประมาณได้เลยไม่มีอะไรวัดไม่มีอะไรตวงในพระเมตตาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์
นั่นแหละการแสดงออกของพระองค์ของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เจิงแสดงออกด้วยลวดลายของสัตว์ราที่เต็มไปด้วยพระเมตตาแก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับเป็นที่พึงพอใจตามสติกำลังความสามารถหรือว่าภาชนะแห่งใจของตนอำนาจวาสนาของตนจะรับได้มากน้อยเพียงไรก็ตักตวงไปเต็มสติปัญญาความสามารถของตนนี่ที่เราเกี่ยวข้องกับหมู่คณะเราก็มีอย่างนั้นเหมือนกันเราพูดได้อย่างองอาจกล้าหาญภายในความจริงที่เต็มอยู่ในหัวใจนี้ว่าเวลาล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นท่าเราก็เคยเป็นมาแล้วได้พูดให้หมู่เพื่อนฟังจนถึงนั่งหายใจเข้าแมวเพราะถูกกิเลสมันย่ำยีตีแหลกไม่มีสติปัญญาใดที่จะโผล่ขึ้นมาต่อสู้กับมันได้แหลกไปหมดถ้าจะยกเป็นข้อเปรียบเทียบก็ยกมีดขึ้นมาถูกมันปัดลงไปมีดขาดสะบั้นลงไปมีดเป็นเหล็กทั้งแท่งไม่น่าจะขาดแต่ขาดลงไปเพราะพลังของมันเพราะอำนาจของกิเลสมันเชี่ยวจัดขนาดนั้นนี่เวลาเราธรรมะเราอ่อนเปียกยกอะไรขึ้นมาไม่เป็นท่าเดินจงกรมก็เดินสักแต่ว่าเท้าก้าวเดินไปเช่นนั้นเหมือนกับคนทั้งหลายเขาเดินตามแผ่นดินสถานที่ต่างๆไม่มีแปลกอะไรเลยเพราะสติปัญญาถูกมันปัดมันตีออกหมดนั่งกลืนน้ำลายอยู่นี่ก็เป็นมาแล้วแต่สำคัญที่ความพยายามไม่ลดละถ้าลงมีความท้อถอยน้อยใจอ่อนแอแล้วจะล้มละลายไปเลยหาทางฟื้นตัวไม่ได้แต่นี้เดชะไม่เป็นถึงจะเป็นขนาดไหนความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ที่จะเอาให้ได้นี่มันยังมีอยู่เต็มหัวใจแพ้ยอมให้แพ้เวลาแพ้เวลาไม่เป็นท่าเอายอมเวลาล้มแต่ว่าล้มด้วยการจะลุกแพ้ด้วยการจะเอาให้ชนะหมุนไปหมุนมาอยู่เช่นนั้นวิธีการที่ฝึกทรมานก็หลายแบบหลายฉบับเพราะความอยากรู้อยากเห็นอยากให้จิตมีความตั้งอกร่มเย็นอยากให้จิตมีความเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วด้วยปัญญาตามครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนเรามาเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตารู้อยู่ประจักษ์ใจว่าโอวาทคำสั่งสอนของท่านนั้นฉลาดแหลมคมมากกระหยิ่มยิ้มย่องฟังในบทใดบาทใดไม่เคยเบื่อภายในจิตใจเป็นแต่เพียงกิเลสมันไม่ให้โอกาสที่จะดำเนินตนให้เป็นไปตามแถวธรรมที่ท่านแสดงให้ด้วยพระเมตตานั้นเท่านั้นแม้ฉะนั้นก็ไม่ลดละพยายามวิธีการฝึกอบรมก็หาหาวิธีการหลายด้านหลายทางเช่นอดนอนนี่ก็เคยอดทดลองดูกี่คืนไม่นอน2 คืน3 คืนไม่นอนไปหรอกไม่เป็นท่ารู้เจ้าของคือมันทื่อไปหมดในหัวสมองไม่ทำงานสติไม่ค่อยดีพอจะหลับไม่ดีไม่ถูกก็รู้เพราะทำทดลองด้วยความตั้งสติจริงๆแต่มันก็ทื่อไปได้ทั้งที่เราตั้งสติด้วยวิธีการไม่นอนเดินนั่งมันก็จะหลับเดินก็คอยโซซัสโซเซคอยง่วงเหงาคอยจะหลับไม่เป็นท่าอ๋อนี่ครับวิธีนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นท่าแล้วสำหรับเรางดเดินมากๆดีหน่อยแต่สุดท้ายก็มาอยู่ที่ผ่อนอาหารก้าวเข้าสู่ความอดอาหารพอผ่อนเข้าไปใจก็รู้สึกว่ามีความเบาบางความคึกความขนองของร่างกายที่ดิดผึงผังอยู่ภายในตัวพร้อมที่จะรับสิ่งที่เสริมมาจากใจได้แก่ราคะตัณหาอยู่ตลอดเวลาก็เบาลงในขณะที่ผ่อนอาหารและอดอาหารเพราะกำลังของกิเลสตัณหาอาสวะภายในจิตใจไม่มีมากเพราะร่างกายอ่อนลงไปไม่มีเครื่องเสริมต่างอันก็เสริมกันไม่ได้ทีนี้สติปัญญาก็ค่อยเสริมตัวกันขึ้นมาได้พยายามฝึกฝนอบรมหลายครั้งหลายหนก็จับเงื่อนได้จับได้ถึงขนาดที่ว่าในเวลาอดอาหารกี่วันก็ตาม7-8 วัน9 วันก็ตามจนถึงขนาดที่ว่าสติไม่เผลอเลยในเวลาอดนั้น
ลึกระลึกอะไรทันหมด แต่พอมากลับมาฉันไม่กี่วันมันก็ทันบ้างไม่ทันบ้างสุดท้ายก็ไม่ทันนี่เราก็รู้แต่ก็มีวิธีนี้เท่านั้นที่จะพอบำบัดเรื่องพูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือว่าคนอยู่ในวัยอย่างวัยเราท่านนี้ราคะตัณหามักจะแสดงความรุนแรงมากยิ่งกว่ากิเลสประเภทอื่นจึงต้องได้ใช้ความอดความทนความอดผ่อนอาหารลงไปเรื่อยๆเพื่อตัดกำลังของราคะตัณหาที่จะอาศัยร่างกายนี้เป็นเครื่องเสริมจิตเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยของจิตทันสมัยนี่ทันสมัยของกิเลสอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้อุบายจิตก็ค่อยสงบตัวเข้าไปสติปัญญาเราใช้เสมอสำหรับการอดนี้เพียงเป็นอุบายอันหนึ่งแต่เราไม่ได้เอาเพราะการอดอาหารเอามรรคเอาผลเอาสมาธิสมาบัติเอาปัญญาเอาวิมุตติหลุดพ้นไม่ได้เอาจากการอดอาหารเอาด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรซึ่งอาศัยวิธีการแห่งการอดอาหารนี้เป็นปุ๋ยช่วยแต่อุบายของสติปัญญานั้นเท่านั้นก็สุดท้ายมันก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาโดยลำดับลำดาเห็นได้ชัดภายในตัวเองจากนั้นก็ก้าวจิตที่มันดิ้นมันดีดจนไม่มีวันมีคืนยืนเดินนั่งนอนไม่ว่ามันดีดตลอดเวลานั้นสงบตัวลงไปเพราะไม่มีกำลังเสริมเนื่องจากตัดปัญหาหรือตัดกำลังของมันลงด้วยวิธีการอย่างนี้เพราะการอดอาหารย่อมไม่ง่วงเหงาห้องนอนอดไปหลายวันเท่าไหร่ความง่วงเหงาห้องนอนก็มีน้อยลงหลับชั่วโมง2 ชั่วโมงมันพอแล้วทั้งคืนนี่ก็มีแต่เรื่องความเพียรมีแต่เรื่องสติปัญญาตั้งตัวอยู่เรื่อยๆการพิจารณาทางด้านปัญญาเป็นของสำคัญที่จะทำให้จิตก้าวออกสู่ทำความแยบคายไปได้โดยลำดับสมาธิเมื่อปรากฏขึ้นมาก็ทำให้จิตสงบร่มเย็นไม่วุ่นวายสายแสจิตอิ่มตัวเหมือนเรารับทานอิ่มสบายจิตอิ่มตัวก็คือว่าอิ่มอารมณ์ของกิเลสตัณหาสภาวะเพศต่างๆไม่ไปเกี่ยวเนื่องจากธรรมได้บรรจุเข้าสู่จิตคือสมาธิธรรมสมถะธรรมบรรจุเข้าสู่ใจย่อมมีความสงบเมื่อใจได้รับความสงบได้อาหารคือธรรมมารสแล้วย่อมเย็นสบายนั่นแหละนำออกพินิจพิจารณาคำว่าพิจารณาอย่างไรอันนี้เราก็ได้ยินแต่ชื่อแต่ก่อนคำว่าสมาธิก็มีแต่ครูอาจารย์สอนให้ฟังสอนอยู่ตลอดเวลาไอ้เราก็ทำให้เป็นสมาธิก็เป็นไปไม่ได้มีแต่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายแทนสมาธิมีแต่ความทุกข์ความลำบากแทนความสุขสุดท้ายมันก็ปรากฏขึ้นมาดังที่กล่าวนี่พอจากเลยล้มลุกคลุกคลานมาก็เป็นความสงบความเย็นจิตใจพอได้มีที่ปรงที่วางเพราะจิตไม่ว้าวุ่นขุ่นมัวตลอดเวลาเหมือนฟุตบอลที่ถูกเตะติ้งอยู่ตลอดย่อมมีพักฉะนั้นให้ใช้ปัญญาพอเราใช้ปัญญาการใช้ปัญญานี้แล้วแต่อุบายวิธีของแต่ละรายเราจะถืออะไรถือครูถืออาจารย์ถืออุบายของท่านผู้ใดมาเป็นแบบโดยเฉพาะไม่ได้ถือก็ถืออุบายวิธีการที่เราจะเอานำมาใช้โดยเฉพาะเราให้เป็นเทคนิคอุบายของตนเองนั่นแหละเป็นของสำคัญควรจะนำออกมาใช้หาอุบายพิจารณาเรื่องก้นสกลกายนี่เป็นของสำคัญมากสำหรับจิตที่อยู่ในขั้นยากขั้นที่จะไวต่อราคะโทสะนี่ราคะตัณหานี่ร่างกายเป็นของสำคัญพิจารณาภายนอกก็ตามภายในก็ตามพิจารณาให้ได้อุบายต่างๆหาวิธีการที่ใจของเราที่จะสะดุดด้วยปัญญาเมื่อปัญญาแย่เข้าไปตรงไหนพิจารณาอุบายใดอุบายจิตเกิดความสลดสังเวชขึ้นมานั่นเป็นอุบายที่ถูกต้องแต่อุบายของปัญญาเราจะนำมาใช้ให้เป็นอันเดียวแบบเดียวฉบับเดียวดังที่เราเคยทำได้รับผลมาแล้วนั้นไม่ได้มันต้องผิดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นปัจจุบันอยู่เสมอเรื่องปัญญาต้องให้เป็นปัจจุบันเราจะไปคิดว่าเอาอดีตที่เคยเป็นมาแล้วได้ผลมาแล้วมีความแยบคายอย่างนั้นจะมาทำให้เป็นความแยบคายในวงปัจจุบันโดยยึดนั้นมาเป็นสัญญาไม่ได้มันกลายเป็นสัญญาไปเสีย
เรียกว่าเป็นปริยัติไปเลยมันไม่เป็นปฏิบัติให้ย่นเข้ามาสู่ปัจจุบันอุบายวิธีการพิจารณาสติปัญญาให้เป็นขึ้นภายในตัวเองหาอุบายคิดหาใช่ไหมอนิจจังก็ให้จิตมุ่งต่ออนิจจังจริงๆพิจารณาดูแต่ละสภาพให้มันเป็นความแปรสภาพเพราะหลักธรรมชาติมันแปรอยู่แล้วทุกขังอนัตตาเหมือนกันเรื่องอสุภะอสุภังนี่เป็นของสำคัญมากจิตในขั้นนี้ควรจะเจริญอสุภกรรมฐานปฏิปูณโสโภคเอาที่ยินมิตรที่มาเราอยากกำหนดเวลาอย่ากำหนดเที่ยวของการพิจารณาว่าได้เท่านั้นเที่ยวเท่านี้เที่ยวนั่นเป็นการคิดการคาดคะเนการเดาการหมายเอาไม่ใช่ทางของปฏิบัติของผู้ปฏิบัติไม่ใช่วิถีทางแห่งการปฏิบัติให้ได้ใช้ในวงปัจจุบันสติปัญญาให้เกิดขึ้นในวงปัจจุบันจะเป็นเรื่องอสุภะใดก็ดีหรืออนิจจังทุกขังอนัตตาใดก็ตามให้เกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวเองเราจะพิจารณารูปนอกก็ได้รูปในก็ได้ไม่สำคัญเพราะสมุทัยเป็นไปได้ทั้งข้างนอกข้างในแต่สำคัญมันหมายว่าสวยว่างามตรงไหนนั่นแหละสมุทัยเกิดขึ้นที่ตรงนั้นจะเป็นนอกก็ตามในก็ตามสำคัญตนว่าสวยว่างามก็เกิดสมุทัยขึ้นมาที่นี่สำคัญข้างนอกว่าสวยว่างามว่าน่ารักใคร่ชอบใจก็เป็นสมุทัยขึ้นที่นั่นเพราะฉะนั้นการพิจารณาด้วยมรรคเพื่อให้เป็นมรรคโดยทางสติปัญญาว่าสิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งนั้นแปรสภาพสิ่งนั้นเป็นกองทุกข์สิ่งนั้นเป็นกองอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาสิ่งนั้นเป็นธาตุเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟฝืนว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่าเป็นหญิงเป็นชายว่าเป็นของสวยงามไปทำไมนี่คือเรื่องของมรรคเมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนจิตซ้ำๆซากๆไม่ให้จิตไปไหนให้ย่ำลงสู่มรรคทางเดินเพื่อทะลุปุโปร่งในความจริงทั้งหลายว่าเป็นธาตุแท้เป็นอนิจจังแท้เป็นทุกขังแท้เป็นอนัตตาแท้แห่งธาตุแห่งขันธ์ของเราและธาตุขันธ์ของใครก็ตามจิตย่อมจะปลอดโปร่งโล่งไปโดยลำดับลำดานี่คืออุบายวิธีแห่งการพิจารณาทางด้านปัญญาสำคัญที่ว่าเรื่องของปัญญาต้องคิดต้องค้นขึ้นมาให้เป็นปัจจุบันโดยลำพังโดยเฉพาะเราจะไปยึดอดีตเข้ามาเป็นวงปัจจุบันอันนั้นมันไม่ได้นอกจากจะเป็นวงปัจจุบันเป็นปัจจุบันของตัวเองเราไปคิดไปคาดมาให้เป็นอย่างเมื่อวานนี้เป็นอย่างวันซืนนี้ไม่ได้นั่นไม่ถูกหากว่าจะเป็นตรงกันก็ตามก็ให้ตรงในหลักธรรมชาติในหลักปัจจุบันมันตรงกันเองก็มันเป็นอันนั้นไม่ผิดคือเป็นปัจจุบันโดยแท้นี่หลักสำคัญในการพิจารณาเมื่อถึงก้าวเข้ามาถึงขั้นปัญญาแล้วความรู้คู่คลานมันเริ่มหายไปจางไปแล้วนะเราก็ทราบนะทำไมจะไม่ทราบความรู้คู่คลานเพราะอำนาจของกิเลสมันเตะมันถีบมันยันไม่ใช่อะไรนี่ความสงบตัวเพราะการชำระสาสางความเตะความดันความก่อกวนของกิเลสด้วยอัดด้วยธรรมด้วยสมาธิธรรมวิริยะธรรมและปัญญาธรรมนี่ออกโดยกำจัดกันไปโดยลำดับสิ่งนี้ก็สงบตัวลงไปใจก็มีความกล้าหาญชาญชัยขึ้นมายิ่งพิจารณาโดยทางปัญญาเห็นแจ่มแจ้งเข้าไปโดยลำดับมากน้อยเพียงไรสติปัญญายิ่งจะก้าวตัวไปเรื่อยๆกว้างขวางไปเรื่อยละเอียดล่อเข้าไปเรื่อยความภาคความเพียรหมุนตัวไปโดยลำดับนั่นแหละที่นี่คำว่าความเพียรเป็นยังไงเราก็จะรู้สติเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไงที่ท่านสอนไว้ในตามตำรับตำราหรือครูอาจารย์ท่านสอนอยู่ตลอดเวลานั้นเป็นยังไงของท่านสอนออกมาตามความจริงท่านแท้ความจริงเราที่ฟังเป็นยังไงให้มันเห็นด้วยการปฏิบัติของเราเมื่อปรากฏว่าอ๋อสติเป็นอย่างนี้ปัญญาเป็นอย่างนี้คำว่าอนิจจังเป็นอย่างนี้ทุกขังก็เป็นอย่างนี้อนัตตาเป็นอย่างนี้อสุภะอสุภังเป็นอย่างนี้มันเห็นในใจของเรามันถึงจะถอนกิเลสได้เพียงคาดเพียงหมายเฉยเพียงบรรเทาเท่านั้นเดี๋ยวก็กำเริบเสบสารขึ้นมาอีกไม่เป็นท่าเป็นทางอะไรให้มันเห็นประจักษ์นะสิเมื่อเห็นประจักษ์แล้วไม่ต้องบอกมันจะหนาแน่นยิ่งกว่าภูเขา7 ชั้นก็ตามเถอะเรื่องของกิเลสตัณหานะพังไปหมดมันจะทนสติปัญญาศรัทธาความเพียรนี้ไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เพียรภาวิโตพหุลีกโตทำให้มากเจริญให้มากอย่าลดอย่าละอย่าไปอ้างการอ้างเวลาอ้างสถานที่หรือเท่านั้นเที่ยวเท่านี้เที่ยวนั่นไม่ใช่เรื่องของธรรมเป็นเรื่องของกิเลสหลอกให้เราหลงให้เราเพลินยิ้มอยู่ในความสำคัญของตนเท่านั้นไม่ใช่เป็นความจริงอะไรเลยพิจารณานี่พูดถึงเรื่องความล้มลุกคลุกคลานมันล้มมาซะก่อนนั่นแหละให้ทราบไว้ว่าล้มได้ลุกได้ถ้ายังมีความเพียรอยู่แล้วต้องลุกได้แน่
แล้วนี่ก็เรียงไกลขึ้นไปเรื่อยๆเชี่ยวชาญเรื่อยๆคล่องตัวเรื่อยๆสติปัญญาจนกลายเป็นสติปัญญาอัตโนมัติทั้งนี้มีสดๆร้อนๆอยู่ในหัวใจเราผู้มีความเพียรเนี่ยไม่อยู่ไหนนะอย่าไปคาดอดีตว่ามีอยู่กับพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นั้นสาวกองค์นั้นองค์นั้นในครั้งนั้นสถานที่นั้นที่นั้นนั่นเป็นเรื่องของท่านเป็นทุกข์ของท่านเป็นสมุทัยของท่านเป็นมรรคของท่านเป็นนิโรธของท่านเป็นมรรคผลนิพพานของท่านต่างหากนี่เป็นของเราพิจารณาอยู่นี่ทุกข์เกิดขึ้นภายในใจเพราะสมุทัยเป็นเครื่องผลักเครื่องดันเป็นเครื่องก่อเหตุขึ้นมาก็อยู่ในใจของเรานี้ตัวสมุทัยความลุ่มเฟ้อเห่อเหิมก็ความลืมเนื้อลืมตัวเป็นต้นก็อยู่ในใจของเรานี้มรรคคือสติปัญญาศรัทธาความเพียรหวดกันลงไปฟาดฟันหันแหลกกันลงไปก็เป็นมรรคของเราอยู่ในใจของเราทุกดับไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรก็เป็นนิโรธคือความดับทุกข์ของเราเองนี่เป็นสมบัติของเราโดยแท้ดูตรงนี้อย่าไปดูที่อื่นนะนักปฏิบัติดูสดๆร้อนๆอย่างนี้กิเลสก็มีอยู่สดๆร้อนๆประกาศท้าทายแล้วท้าทายตลอดเวลาท้าทายเราแล้วสติปัญญาเมื่อเราได้ผิดขึ้นมาก็ท้าทายกับกิเลสอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนั่นจะมีอดีตอนาคตที่ไหนสัจธรรมถ้าลงยังไม่ตายเป็นปัจจุบันตลอดเวลากับเราถ้าตายแล้วหมดคุณค่าจะเป็นอดีตอนาคตก็ไม่มีความหมายทั้งนั้นแหละคนตายแล้วนะถ้าคนยังไม่ตายและเป็นผู้ปฏิบัติอยู่แล้วจะได้เห็นสัจธรรมอย่างประจักษ์ภายในวงแห่งความเพียรของเรามีจิตเป็นสถานที่หรือเป็นเวทีห้ามหันกับกิเลสทั้งหลายไม่มีที่อื่นเราจะคาดจะหมายเรื่องของกิเลสนั้นผลักดันออกไปทั้งนั้นแหละที่จะให้ออกร่องรอยของออกจากร่องรอยของธรรมนี้มีตลอดเวลาให้ระวังไม่อันนี้เราเป็นอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่ทราบว่านี่คืออุบายวิธีการของกิเลสมันผลักมันดันเราออกจากร่องรอยแห่งธรรมแล้วกว้านเข้าไปสู่เงื้อมมือของมันเราก็ไม่รู้โดยอ้างว่าเนี่ยเราอำนาจวาสนาน้อยเราเป็นคนบาปหนาสาโหดมีนิสัยน้อยวาสนาน้อยเป็นคนทึบคนล้าสมัยแล้วก็ทิ้งไปให้อดีตอนาคตยุ่งไปหมดแล้วทิ้งไปกับหนุนครั้งพุทธกาลบ้างอดีตล่วงมาแล้วเป็นยังไงสมัยปัจจุบันนี้เป็นยังไงความหมดหวังเลยมาอยู่กับเราความหวังกิเลสกินหมดเลยไม่มีความหมดหวังให้กิเลสยัดเข้ามาใส่เราส่วนความเรื่องที่มันจะกินมันกินไปแล้วเอาส่วนทุกข์มันยัดเข้ามาใส่ปากของเรานี่ใส่ท้องใส่กินใส่ใจของเราหมดหวังอะไรก็ก้าวขาไม่ออกแต่คือปฏิบัติก็ก้าวขาไม่ออกเริ่มหมดหวังนี่แหละคือถูกกิเลสมันต้มมาอย่างเปื่อยแล้วทั้งที่ยังไม่ตายถ้าคาดถ้าหมายอย่างนั้นนี่เป็นทางเดินของกิเลสทั้งนั้นมันผลักมันนันออกนอกลู่นอกทางที่เราไม่รู้สิพระจึงบอกให้ทราบว่านี่เป็นอุบายวิธีการของกิเลสมันเคยหลอกเคยต้มตุ๋นโลกมานานแสนนานแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งในโลกอย่าให้ถูกกิเลสต้มตุ๋นทั้งที่มีธรรมคำสอนของพระเจ้ามีครูมีอาจารย์คอยนำสั่งสอนยื่นเครื่องมือให้อยู่ตลอดเวลาฟันมันลงไปด้วยสติด้วยปัญญากิเลสไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคตไม่ใช่การสถานที่ใดๆทั้งนั้นแต่กิเลสคือกิเลสฝังอยู่ที่หัวใจในวงปัจจุบันนี้ธรรมก็เหมือนกันไม่ใช่ดินน้ำลมไฟเช่นเดียวกันธรรมสติธรรมก็เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอยู่ในหัวใจเหล่านี้ปัญญาธรรมก็เป็นเครื่องฆ่ากิเลสอยู่ในหัวใจเหล่านี้ความเพียรทุกด้านเป็นเครื่องสังหารกิเลสอยู่ในหัวใจเหล่านี้หมุนลงไปที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ใดสอนลงที่ตรงนี้แหละไม่ที่อื่นเรื่องกองฟืนกองไฟบ่อเกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่ดวงใจใจเป็นตัวสำคัญที่จะรับความแทรกสิงของเชื้อทั้งหลายฝังลงที่ใจแล้วก็ทำใจให้เป็นฟุตบอลกิ้งไปพบนั้นกิ้งไปพบนี้ให้เกิดในพบนั้นเกิดไปพบนี้ถ้าหากว่าไม่มีธรรมแทรกในใจก็จะมีแต่กิเลสมันหมุนตัวผลักดันหรือเหยียบย่ำทำลายไปให้ทำแต่ความชั่วช้าละโมกอย่างเดียวตกเวลาตายลงไปก็จมลงไปนรกอเวจีมีธรรมเป็นเครื่องแฝงกันอยู่เป็นเครื่องต้านทานกันอยู่คนเราเกิดมันก็ยังมีทางที่จะเกิดดีเกิดเช่นอย่างเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาเป็นมนุษย์ผู้มีอำนาจวาสนาฤทธาศักดานุภาพโดยความเป็นธรรมมีสมบัติทิ้งคานบริวารด้วยความเป็นธรรมเป็นเทวดาอินทร์เป็นไปได้
สุดท้ายก็เมื่อบุญมีมากกุศลมีมากก็หนุนเข้าไปจนกระทั่งถึงนิพพานพ้นทุกข์ไปได้เลยนี่อำนาจของธรรมเป็นเช่นนี้เราจงตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่าได้ลดได้ละความภาคเพียรเอาให้เห็นจริงอยู่ภายในใจแล้วตื่นกิเลสถูกต้มตุ๋นหลอกมาด้วยความหวังต่างๆนั่นหวังมานานแล้วมันไม่เห็นมีอะไรสมหวังกิเลสตัวใดมาทำเราให้สมหวังมีไหมมันไม่เคยมีพอนี่มาพอจะกล้าคนนี้มันหลอกคนนู้นอีกแล้วพอจะกล้าเข้ามาสู่นี้มันหลอกนู้นอีกแล้วหลอกคนนู้นอีกแล้วไม่เคยให้อยู่ในความอิ่มพอให้มีความสุขเพราะความอิ่มพอเพราะกิเลสจัดการให้กิเลสแต่งให้ไม่มีกิเลสสร้างบ้านสร้างเรือนกิเลสสร้างสมบัติเงินทองเข้าของกิเลสสร้างรูปสร้างเสียงสร้างกลิ่นสร้างรสเครื่องสัมผัสต่างๆให้อยู่ในความพอดีให้มนุษย์ทั้งหลายได้เสวยความสุขความสบายตลอดไปไม่เคยมีขึ้นชั่วกิเลสแล้วจะเอาความหิวความโหยความทรมานยัดเข้าไปแทรกเข้าไปให้ติ้งไปตลอดเวลาด้วยความหิวความโหยความกระหายมีเงินเป็นล้านๆก็ตามเถอะความหิวความกระหายมันจะแทรกเข้าไปเป็นกองใหญ่เท่านั้นเท่ากองหนึ่งถ้าได้กองอีกกองหนึ่งเท่านี้จะพอดีแล้วมาอีกกองหนึ่งถ้าได้สองกองอีกเท่านี้จะพอดีเรื่อยแต่ไม่เคยพอดีนั่นเนี่ยท่านว่านัตถิตัณหาสมานาทีความหิวความโหยความทะเยอทะยานอยากอันใดจะเกินตัณหานี้เป็นไม่มีที่เป็นแม่น้ำมหาสมุทรก็ไม่เทียบเท่ากับตัณหานี้ได้เลยท่านจึงว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหานี้ไม่มีนั่นฟังสิแล้วเรายังจะหวังอยู่หรือว่าจะเอาความสุขความพอดิบพอดีจากกิเลสตัณหามันตกแต่งให้เคยมีพอดีไหมก็บอกไม่เคยมีอยู่แล้วเราจะหาที่ไหนเมื่อมันไม่เคยมีฟังสิถ้าเคยมีก็ยังจะพอแสวงหาได้เพราะเคยมีเราก็อาจจะเจอเพราะมันเคยมีอันนี้มันไม่เคยมีจะเอาอะไรมาเจอก็มีแต่ถูกมันต้มจมไปเรื่อยธรรมะประกาศกังวานอยู่ตลอดเวลาเราไม่คิดไม่อ่านไม่เชื่อแล้วเราจะทำยังไงเอาสร้างความหวังมาจากไหนสร้างความหวังมาจากกิเลสไม่มีทางต้องสร้างความหวังจากธรรมนี่เคยให้ความหวังแก่โลกมามากต่อมากแล้วพ้นทุกข์ก็เพราะธรรมมีความสุขความสบายก็เพราะธรรมฟังแต่ว่าธรรมไม่เคยทำผู้หญิงผู้ใดให้มีความล่มจมทิพหายไปบ้างเลยมีแต่ความส่งเสริมให้เป็นที่ดีมงคลเป็นความสุขความสบายทั้งปัจจุบันอนาคตตลอดไปทำเป็นเช่นนั้นสร้างความหวังให้แก่คนมามากขนาดไหนแล้วทำแล้วกิเลสมันสร้างความมุดหวังให้คนมามากเท่าไหร่แล้วเอามาเทียบกันเราเป็นนักปฏิบัติมาพินิจพิจารณาสติปัญญามีอยู่หุงต้มแกงกินไม่ได้เอาทำไมจะเอามาไม่เอามาใช้พระพุทธเจ้าท่านใช้จนได้เป็นศาสดาเอกของโลกสาวกทั้งหลายใช้จนได้พ้นจากโลกนั่นใช้สติปัญญาใช้สตาความเพียรเอากิเลสให้กิเลสพาใช้มันได้เรื่องอะไรมันพาให้จมมามากกว่ามากแล้วทำไมไม่เข็ดไม่หลับมนุษย์เราไม่เฉพาะอย่างยิ่งนักบวชนักปฏิบัติเราไม่เข็ดใครจะเข็ดจะให้ตาสีตาสาเขาไม่เคยสนใจกับอัดกับทำอะไรเอาอะไรมาเข็ดความรู้สึกในทางธรรมนิดหนึ่งก็ไม่ปรากฏจะเอาอะไรมาเข็ดผู้ที่สำนึกในธรรมสำนึกในโทษพิจารณาย้อนหน้าย้อนหลังในตัวเองโดยอัดโดยธรรมนี่เท่านั้นเป็นผู้ที่จะเห็นโทษเห็นภัยเป็นผู้ที่จะละถอดถอนได้ บรรดาเส้นหนามที่มีอยู่ภายในจิตใจนั้นขอให้ทุกท่านตั้งอกตั้งใจพิจารณาผมน่ะเป็นห่วงพวกท่านทั้งหลายมากทีเดียวไม่ใช่มาพูดด้วยความดูถูกเหยียดหยามห่วงจริงๆรับก็รับด้วยความเมตตาสงสารไม่รับด้วยความอะไรด้วยความอวดอำนาจวาสนาเย่อหยิ่งเจ้าของนั้นไม่มีย่อเรียกว่าเรายันได้เลย100 ทั้ง 100ไม่มีอะไรบิ่นมีแต่ความเมตตาสงสารล้วนๆเพราะเมื่อการมาประพฤติปฏิบัติแล้วขอจงให้เห็นใจเราผู้อบรมแนะนำสั่งสอนว่าเจตนามีต่อพวกท่านขนาดไหนแล้วก็นำอันนี้เข้าไปพิจารณาตัวเองให้ตัวเองมีความเมตตาสงสารตัวเองเห็นแก่ตัวเองโดยอัดโดยธรรมมากเช่นเดียวครูบาอาจารย์ท่านมอบให้หรือยิ่งกว่านั้นจนกลายเป็นสมบัติล้วนๆของตนขึ้นมาภายในจิตใจระหว่างธรรมกับใจกลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเป็นธรรมตั้งแท่งภายในใจแล้วนั่นแหละเป็นสมบัติที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้รับเองโดยที่ครูบาอาจารย์หรือใครๆก็ตามไม่ได้ไปแบ่งสรรพส่วนแล้วเอาด้วยเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเป็นสมบัติของเรานี่เวลาเรามาศึกษาให้ตั้งอกตั้งใจทำให้จริงให้จังนักปฏิบัติเวลานี้ล่อยหลอลงมากแล้วครูบาอาจารย์ปีนึงตาย2 องค์ 3 องค์ก็มีแล้วเห็นไหมเมื่อตอนต้นปีนี้ก็หลวงปู่คำดีตอนปลายปีนี้อีกก็หลวงปู่แหวนมีแต่เพชรน้ำหนึ่งทั้งนั้นถ้าเป็นครั้งพุทธกาลแล้วจะพูดว่ายังไงถ้าไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์จะพูดว่าไง
นอกจากพวกหูหนวกตาบอดมันไม่เคยสนใจกับอัตธรรมเท่านั้นมันจึงจะขยักขยงในคำว่าอรหันต์อรหันต์มันจะดิ้นล้มดิ้นตายไปด้วยความกระเสือกกระสนเพราะอำนาจแห่งกิเลสตัณหาเท่านั้นมันสนใจไปนั่นเท่านั้นพวกนั้นผู้สนใจในธรรมฟังว่าอรหันต์อรหันต์แล้วทำไมจะไม่กระหยิ่มยิ้มย่องล่ะพระพุทธเจ้าเป็นองค์เช่นใดที่เป็นอรหันต์เป็นศาสดาของโลกเป็นองค์เช่นไรสาวกทั้งหลายเป็นองค์เช่นไรเป็นตัวเสนียดทั้งหลายของโลกหรือถึงจะพูดถึงเรื่องพระอรหันต์พูดของผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมบ้างไม่ได้มันเป็นอะไรทำไมใช่จะเคารพกิเลสจนไม่มีตับไม่มีฟูงให้มันกินให้มันยัดเดียวเอาฟังให้ถึงใจที่ท่านทั้งหลายกิเลสมันเอาเรามาเอาอย่างถึงใจทำไมเราจะเอามันเอาอย่างถึงใจบ้างไม่ได้แต่กิเลสมันเอาเราอย่างถึงใจมันถึงจริงๆมันเป็นกิเลสทุกประเภทเป็นความโกรธความอิจฉาพยาบาทราคะจองเวรความเครียดความแค้นแต่เราเอามันสู้มันไม่มีเครียดมีแค้นเป็นธรรมนักธรรมะล้วนๆเอาให้เห็นกันสิคุณค่าของกิเลสคุณค่าของธรรมมันต่างกันยังไงในหัวใจของเราดวงเดียวให้ชัดหมดไปมันอดคิดไม่ได้นะผมก็ดีหัวใจมีอยู่ทำไมจะไม่คิดแต่ก่อนครูบาอาจารย์มีหลายท่านองค์นั้นก็เฉลี่ยเยียจังกันไปตามอัธยาศัยของตนจะไปหาครูบาอาจารย์อะไรก็ไปเพราะเป็นที่แน่ใจด้วยกันทั้งนั้นบรรดาครูบาอาจารย์ที่ให้กันแนะนำสอนตลอดการพาดำเนินก็ไม่แสดงหูแสดงตาเพราะหลักใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์คือหลวงปู่มั่นซึ่งเป็นปฏิบัติธรรมผู้พาดำเนินปฏิบัติธรรมที่ราบเรียบที่สุดก็คือท่านอาจารย์มั่นในสมัยปัจจุบันนี่ก็มีแต่ลูกศิษย์ของท่านถึงจะแฝงไปบ้างก็เล็กๆน้อยๆไม่มากหลักใหญ่ก็อยู่ในกฎเกณฑ์ของท่านนี่มันก็น่าไว้ใจเป็นที่พอใจองค์นั้นไปอยู่กับครูบาอาจารย์นั้นอยู่กับครูบาอาจารย์ตรงนั้นเฉลี่ยกันไปก็เป็นน้ำไหลบ่าภาระก็พอดีกับครูอาจารย์ที่จะรับนี่ที่นี่หมดไปทำไงไม่กี่ปีมาแล้วครูบาอาจารย์องค์วิเศษวิโสเป็นทองทั้งแท่งหรือว่าเพชรน้ำหนึ่งจะหมดไปจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือแล้วทำไงเราจะไม่ตื่นเนื้อตื่นตัวสร้างตัวของเราให้มันเป็นอย่างนั้นบ้างเหรอเวลาอยู่กับครูอาจารย์เอาให้จริงจังดิมันจะเป็นยังไงให้ได้ทำนี่ได้ถึงใจดูสิจะเป็นยังไงอยู่กับใครก็มันไม่สนิทใจล่ะให้มันอยู่กับหัวใจเราเนี่ยสนิทใจมากทีเดียวตายใจเลยหมดเท่านั้นพอนั่นครูบาอาจารย์ก็สาธุยกไว้ให้ยึดให้เกาะท่านเหมือนอย่างแต่ก่อนไม่เกาะแต่เรื่องความเห็นบุญเห็นคุณนั้นเป็นมหากตัญญูกตเวทีแหละไม่ต้องบอกเพราะนี่เป็นหลักธรรมชาติเมื่อจิตได้ถึงขั้นแห่งความบริสุทธิ์แล้วต้องเป็นมหากตัญญูมหากตเวทีทันทีเลยส่วนที่จะไปเกาะไปเกี่ยวไปหน่วงไปเหนี่ยวท่านเหมือนอย่างแต่ก่อนเหมือนเด็กที่กำลังดื่มนมแม่นั้นไม่เป็นเรื่องเห็นคุณของครูบาอาจารย์นั้นยกไว้เลยทีเดียวคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์นั้นยกไม่มีอะไรเทียบแนวใจของพระอรหันต์ที่เห็นคุณเพราะใจของพระอรหันต์ที่เห็นคุณนั้นเป็นใจล้วนๆไม่มีกิเลสเข้าไปเคลือบไปแฝงไปคัดค้านต้านทานบ้างเลยเอาให้มันเห็นที่หัวใจของเราท่านสอนตรงในจุดนี้ทั้งนั้นอย่าเห็นอะไรเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์เราเคยยิ่งเกือบล้มตายกับสิ่งเหล่านี้มานานแสนนานนั่นแหละโลกธรรม8มันดีอะไรที่ไหนสิมีลาภเสริมลาภมียศเสริมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์แน่ฟังดิมันก็มีอยู่เต็มหัวใจในกายในใจของเราอยู่แล้วไม่มีใครมานินทาสรรเสริญโลกธรรม8มันก็เต็มหัวใจของเราอยู่แล้วตื่นอะไรเอาทำให้สังหารสิ่งนี้มันแหลกแตกกระจายหมดให้เหลือแต่ทำทั้งแท่งอยู่ที่จะเป็นยังไงนินทาสรรเสริญมีไหมโลกธรรม8มีไหมมันไม่ได้มีอะไรมีแต่ความพอเลยอดีตไม่มีอนาคตไม่มีความหวังอย่างนั้นอย่างนี้หมดเพราะสร้างไม่เต็มที่แล้วเรียกว่าเต็มแล้วความหวังก็สมบูรณ์แล้วหมดไม่มีอะไรที่จะมาเกาะเกี่ยวนั่นน่ะท่านจึงไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีอะไรนี่ได้หลักธรรมชาติอยู่ตามหลักธรรมชาติถึงการที่จะควรไปน่าไปไม่หึงไม่หวงไม่ห่วงไม่เสียดายมันอะไรดินน้ำลมไฟก็ทราบอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ตายนี่คืออะไรนั่นคืออะไรในตัวของเราเองและสิ่งภายนอกที่เกี่ยวข้องกับเรามันก็สภาพเดียวกันแล้วตื่นอะไรนี่ที่เรียกว่าปัญญารอบตัวเมื่อรอบตัวจนกระทั่งรอบใจแล้วมันก็หมดปัญหาโดยประการทั้งปวงขอให้ทุกท่านนำสู่ปฏิบัติมาละอย่างนี้ก็รู้สึกเหนื่อยเนี่ยท่านอะไรที่บวชใหม่ละชื่อถามเรื่อยชื่อจำไม่ได้จะรูนเหรอแล้วเป็นไงฟังธรรมะวันนี้ใจมันสงบไหมเวลาฟังให้จิตรู้อยู่กับตัวเนี่ยแล้วธรรมะถ้ากระแสของธรรมจะเข้ามาจะรับทราบกับจิต
ติดต่อเรื่อยไปเลยแล้วจิตก็สงบในขณะฟังธรรมท่านพูดถึงอานิสงส์ในการฟังธรรมมี5 อย่างการฟังธรรมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังสิ่งที่ได้ฟังแล้วจะทำความแจ่มแจ้งได้จะทำความเห็นถูกต้องได้แล้วอะไรจิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่แม่ไม่ทราบได้กี่ข้อ ก็มันตั้งแต่นักธรรมตรีมามันจะไปเหลืออะไรวะคือผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง2สิ่งที่เคยได้ยินฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจจะได้เข้าใจแจ่มแจ้งมา3ที่บรรเทาความสงสัยจะได้4ทำความเห็นให้ถูกต้องได้5จิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนั่นฟังสิทำความเห็นให้ถูกต้องได้นี่ถ้าเราก็มีความเห็นอะไรแล้วแค่ระคายหรือไม่สนิทอยู่กับอะไรเนี่ยทำเนี่ยใดเวลาครูบาอาจารย์พูดไปฟังไปมันก็เข้าใจจิตผ่องใสเลยคือจิตมันสงบมันก็ผ่องใสเท่านั้นทำอำนาจของทำกระแสของทำกล่องหรือว่าทำล้างอยู่ตลอดมันก็จิตมันก็ผ่องใสเย็นสบายนั่นอานิสงส์ในการฟังธรรมมันบอกว่ามี5 อย่างแต่จิตผ่องใสนั้นสำคัญเด่นชัดล่ะผมพูดคงตามความรู้สึกมันติดมันพันมันเกาะมันซึ้งในโอวาทของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นนี่ผมยังไม่เห็นที่ไหนผู้ที่จะเทศเหมือนอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเพราะฉะนั้นมันเป็นจะพูดว่าทิฏฐิมันเป็นทิฏฐิสูงถ้าเป็นหูยิ่งกว่าหูยังแม่อีกว่ามันเวลาคนล่วงเวลาท่านล่วงไปแล้วถ้าขณะที่นั่งอยู่ข้างศพท่านนั่นน่ะถ้าเรือนร่างท่านที่หาวิญญาณไม่ได้แล้วน่ะนั่งข้างสัมผัสจิตสายจิตไปไหนมันไม่เกาะเลยนั่นที่จึงได้ใช้ความบำเพ็ญเยอะขึ้นมากมายตามที่เขียนไว้นั่นเพราะความลงในท่านเท่านั้นท่านพูดตรงไหนมันหาที่ค้านไม่ได้ท่านที่แรกฟังเทศน์ท่านไม่ออกนะผมแบกไปปริยัติลงไปก็แบกไปกิเลสไปเพราะตอนนั้นจิตมันเสื่อมไปจนหมดไม่มีอะไรเหลือมีแต่ความพุ่งสร้างเป็นฟืนเป็นไฟไปหาท่านมันจะเอาอะไรมาฟังออกล่ะมีแต่กิเลสมันปิดมันกั้นทั้งหมดไม่หาช่องทางที่หันทับที่ทำจะไหลเข้ามาไม่ได้เลยแล้วเอาอะไรมาเข้าใจมันดีมันดีมันไม่เคยตำหนิท่านนิดนึงก็ไม่มีนี่เห็นไหมที่นี่ว่าเจ้าของถึงมึงถึงกูเถอะนะเพราะนิสัยเรามันเด็ดมันจริงอย่างนั้นไม่มีอะไรเสียหายนี่คือพูดของเราก็เพื่อดีสำหรับเรานี่ไม่ได้มีอะไรเสียหายมันรู้ไหมที่นี่แต่ก่อนอยู่เทศฟังเทศสมเด็จพระสังฆราชก็เคยฟังมาเพราะว่าเขาเข้าใจที่นี่เทศพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยแล้วไม่เข้าใจรู้ไหมที่นี่ว่าเจ้าของโง่นั่นมันเอาเจ้าของนะถ้าจะมารู้เสียที่นี่ท่านเทศขนาดไหนเสียงลั่นโลกธาตุก็ยังไม่เห็นเข้าใจคือท่านเทศเป็นเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องมุหลุดพ้นจิตของเรามันไม่มีอะไรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นเลยมันมีแต่กิเลสเต็มหัวมันก็ไม่เข้าใจพอดำเนินจิตเราได้ความสงบได้เท่านั้นแหละที่นี่นะฟังเทศนี่โอ้โหฟังเทศท่านนะมันไพเราะเพราะพริ้งอะไรนั่งหนาเพลินไปจนกระทั่งลืมไปล่ำเวลาไม่สนใจกับอะไรเลยใช่หนักเข้าไอ้ธรรมะของท่านที่เสียงมันเป็นผิวเผินอยู่สูงนี่จิตของเรามันดิ่งอยู่ข้างล่างปกติอันนี้แววนี่เวลามันถึงที่มันเต็มที่นะมันปล่อยแล้วตอนนั้นที่แรกอาศัยธรรมกระแสของธรรมกระแสของเสียงของธรรมเกาะอยู่ตรงนั้นจิตจ่อแล้วค่อยถอยตัวลงละเอียดลงไปนี่เสียงมันเหมือนอันนี้มันลงของมันนี่มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรมันเทศตั้งโอ้2, 3, 4 ชั่วโมงนะเทศจบลงแล้วทางนี้ยังนิ่งอยู่บนหัวต่อก็มันเพลินอยู่นั่นเพลินในตัวเองนั่นนี่หมายถึงว่ามันเข้าใจพอจิตมันมีรากมีฐานในความสงบเท่านั้นธรรมะไหลเข้ามาเข้าใจนี่เพลินท่านี้อ้าววันไหน
ที่ท่านจะไปประชุมเทศถึงวันประชุมแล้วมันก็ยิ่งเหมือนจะเหาะจะบินมันเป็นอย่างนั้นหัวใจเรานะฟังนี้มันจ่อตลอดเลยนะยิ่งไปที่อื่นมานั้นยิ่งเลยเพราะจะฟังให้ถึงใจนี่ให้เต็มหัวใจทีไป 4-5 วันกลับมาแล้วน่ะมันไปติดปัญหาเกิดขึ้นในตัวเองนี่แหละมันไปไม่รอดบางปัญหาบางอย่างมันเหมือนหอกเหมือนหลานี่ทิ่มแทงคนนี้ต้องได้กลับมาท่านพอกลับเล่าถวายท่านจบลงภาพท่านใส่เปี้ยงเดียวเท่านั้นพังเลยนั่นกลับขึ้นไปนี่โอ้ก็ยิ้มมันหมดเสี้ยนหมดหนามนั่นนี่ครูบาอาจารย์ผู้รู้ยิงจริงท่านใส่พังเดียวนะไม่มากอะไรเลยลงพวกเลยไม่อยากฟังเทศใครสิยิ่งทำมาส่วนละเอียดไปแล้วสติปัญญาอัตโนมัติเข้าไปแล้วนั่นน่ะมันยิ่งไม่สนใจกับใครเลยนะเทศอะไรมันไม่ถึงใจมันไม่ทันใจแล้วทีนี้กล้าพูดเต็มปากเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์มันลงจริงคือมันจำได้ทุกระยะที่เกี่ยวกับท่านอะไรสำคัญมันได้จำได้ทุกระยะไม่เคยลืมก็คือท่านซอกแซกซิกแซกท่านขุดท่านค้นขึ้นมาเวลาเทศนั่นมันฟังนี่เพลินสติปัญญาของท่านที่ผ่านไปแล้วท่านขุดท่านค้นท่านขุดท่านคุยขึ้นมาให้เราฟังตามเหตุตามผลท่านมันเพลินเพราะสติปัญญาเรามันก้าวไม่ออกมันไม่ก้าวนี่เหมือนขาเต่ามันอยู่ในกระดองมันหนึ่งมันไม่ก้าวออกมาแม้แต่หัวมันก็ไม่โผล่มาเต่าทั้งตัวอันนี้คือเหมือนเราเหมือนกันใจเรามันอยู่ในกระดองมันไม่ออกเวลาท่านอธิบายนี่ท่านเปิดเหมือนกับว่าเปิดโลกธาตุตอนนั้นแต่จิตมันก็ได้โผล่ออกมาตอนนั้นเพลินเวลาท่านจบแล้วยังเสียดายมันยังอยากให้ท่านเทศต่อไปอีกปัญญาไม่มีทางออกมันอยู่มัดมันหมดปัญญาเวลาท่านเทศมันเพลินของสติปัญญาท่านเป็นท้องฟ้ามหาสมุทรเปรียบท้องฟ้ามหาสมุทรไม่มีอะไรมากีดมาขวางเพราะนอกจากกิเลสอันเดียวเท่านั้นมันกีดของหัวใจเมื่อหมดอันนี้แล้วจะอะไรจะมาขวางมานั่นเป็นอวกาศยังพูดถึงว่าอวกาศของจิตของธรรมมันแล้วในหนังสือก็ว่าตามหลักธรรมชาติที่มันเป็นของจิตนั่นเองจะว่าอะไรหาอุตริมาพูดอะไรมันไม่จริงความจริงมาพูดศาสนาเป็นของจริงผู้ปฏิบัติเพื่อความจริงทำไมจะไม่รู้ความจริงเมื่อรู้แล้วต้องทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะมันต้องพูดได้เลยสันติโกรู้ตัวอย่างนั้นเนี่ยหมาติมันคือไม่บอกหมาไม่บอกมันก็อย่างนี้บอกเงินทองไม่อยากยุ่งนะมันหนักจำเป็นได้ยุ่งที่ว่าทำให้เสียพ่อนี่แล้วพระเจ้าท่านพูดตรงนี้ซึ้งมากทีเดียวนะเพราะพระวินัยข้อนี้ชาตรูปรายตังวันให้เรา5ประโยชน์มีจิตวาสาริยานิสยังตายเดียวนี่ที่สุดรับเงินและทองเองก็ดีชาติอื่นรับก็ดีที่ดีในสิ่งที่เขารับไว้เพื่อตนก็ดีของนั้นต้องนิสกีต้องเสียสละเจ้าของต้องอาบัติปาจิตตินี่เป็นข้อบัญญัติแรกนั้นในชาตรูเป็นข้อ8ได้ไงลืมในปาฏิโมกข์ข้อที่8นี้ใช่ไหมชาตรูไปตามกันให้วางครับไปวันอุปนิจิตวาสาริยานิสยังปาจิตยังนะทีนี้อันนี้ท่านยันไว้เลยนะไม่ให้รับให้ยินดีเลยตนรับเองก็ดีใช้คนรับก็ดีหรือยินดีในเงินในทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็ดีปราบอาบัติเนี่ยของนั้นเป็นนิสกีต้องเสียสละนิสกียาแปลว่าต้องเสียสละปาจิตีตกเจ้าของเป็นปาจิตีเสียสละให้ท่ามกลางสงฆ์ด้วยนะไม่ใช่เสียสละธรรมดาของอันนี้เป็นนิสกีเสียสละในท่ามกลางสงฆ์นู่นน่ะฟังสิท่านเอาเด็ดเอาขาดขนาดนั้นนะ
แล้วสมมุติสงสมมุติพระรูปใดไปปาเข้าป่าไม่ให้กำหนดที่ตกถ้ากำหนดที่ตกต้องปราบอาบัติอีกนั่นแหละฟังสินี่เป็นบัญญัติข้อแรกเลยเบื้องต้นเลยเหมาะสมจริงๆกับความรุนแรงของกิเลสตัณหาของพระเรานะทีนี้ต่อมานี่ก็เลยเมนตกะเศรษฐีไปขออนุญาตพระพุทธเจ้าขอให้ทรงผ่อนผันว่าพระที่มาบวชนี่มาจากสกุลต่างๆละเอียดละออมากก็มีเช่นเป็นพระมหากษัตริย์เป็นเศรษฐีเป็นลุงพีอะไรก็แล้วแต่มีความอยู่การจริงการใช้การสอนมีความเหลื่อมล้ำต่างสูงต่างกันอยู่มากไม่เหมือนกันเสมอไปยังขอลดหย่อนผ่อนผันให้คนใดคนหนึ่งรับไว้ให้รับกัปปิยะคือเงินนี้ได้ให้คนอื่นรับไม่ให้พระองค์ยังย้ำเขาอีกเอาถ้าอย่างนั้นก็ให้ยินดีให้คนอื่นรับไม่ให้แล้วให้ยินดีในกัปปิยพันธ์เท่านั้นนะแต่จะมายินดีเงินทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนนี้ไม่พ้นอาบัติหนักฟังสิคือให้ยินดีในกัปปิยพันธ์นั่นต่างหากที่เอาเงินนี้ไปแลกเปลี่ยนมาให้ยินดีในสิ่งนั้นต่างหากนั่นฟังสินี่ละหลักพระวินัยแท้เป็นต้นบัญญัติที่บัญญัติเริ่มแรกก็คือชาตรูปราชตังอุกันให้อิวาตนับเองก็ดีอุกันห้าปฏิวาจำผู้อื่นให้นับก็ดีอุปนิกิตวาชาดียะนี่หรือยินดีในเงินในทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็ดีนี่คือคีย์อย่างนั่นของนั้นต้องเสียสละปายิตังเจ้าของเป็นอาบัติปาจิตีนี่แหละเป็นบัญญัติเบื้องต้นเมนทกะบัญญัติเมนทกะอนุญาตนี่ก็เลยมันเรียกว่าเป็นเมนทกะอนุญาตเป็นเมนทกะบัญญัติคือจึงมาแก้ผ่อนผันใหม่แต่ยังขาดไว้ว่าให้ยินดีเฉพาะเงินและทองเนี่ยลงเน้นลงตรงนี้นะให้ยินดีเฉพาะสิ่งที่เป็นกัปปิยพันธ์ที่ได้สำเร็จมาจากการได้เปลี่ยนของเงินในทองนี้เท่านั้นถ้ายินดีนอกเหนือจากนี้ไปปรับไม่พ้นอาบัติเลยปรับอาบัตินะนี่งั้นมันยังมีแล้วเมื่อเร็วๆนี้ก็พาฆ่ากันไม่สัก 4-5 วันนี้พระองค์หนึ่งอายุ50 กว่าองค์หนึ่ง70หรือไงยืมเงินกัน500 บาทท่านนี่คันยืมก็แล้วก็ยืมไปเลยเท่าซ่านี่ก็ได้พวกนั้นเสียดายเงินก็ขอมาทวงได้เรื่องอะไรเครียดกันคากันนั่นนี้เองอ่ะนี่ฟังนี่เงินมันเป็นเรื่องของเล่นเล็กน้อยเมื่อไหร่เห็นไหมมันฆ่าที่ถูกเขาปล้นเขาจี้อะไรนี่เป็นเรื่องเนี่ยเรื่องเงินพระพุทธเจ้าท่านตัดออกเสียเรื่องสิ่งที่เป็นภัยเป็นเวรเป็นข้อกังวลภายในจิตใจของพระออกเหมาะขนาดนั้นแล้วแต่มันก็คว้ามาเขาหัวมันจนได้เหรอเป็นพระมันเป็นพระเทวทัตที่ว่าไงไม่พระลูกศิษย์ตถาคตนี่พระเทวทัตไม่ได้กลัวครูกลัวอาจารย์โอ้ทำไมจะมาเจ็บเป็นท้องแต่มึงผมกินอย่างนึงไม่สอนเห็นคุณซ่องเป็นแผ่นอยู่ในมือเป็นมาสบายๆมึงจำดิก็กินไม่ผิดอ่ะมึงสอนอันนี้เลิกกันนะเจ็บมือทำความดีอย่าไปท้อคนไม่เห็นความดีของเราก็ขอให้เราเห็นความดีของตัวเราก็แล้วกันเราทำความดีเพื่อเราไม่ได้ทำความดีเพื่อผู้อื่นผู้ใดโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ